ทองแดงทองแดงจ๋าได้รื้อข้าวของมีความสุขใช่ไหมดูดิรื้อผ้าคลุมแม่ออกหมดเลยไม่เรียบร้อยก็อายคนอื่นเขาสิลูก ก็อายคนอื่นสิลูกทองแดงผมจะอยู่ตรงนี้อะแม่ ไม่ต้องยื่นมือมาเลยนะไม่ต้องยื่นมาเลยนะไม่ต้องยื่นมาเลยนะ ไม่ต้องยื่นมาเลยนะ